บิสกิตนะคะ180 กรัมที่เราไปซื้อกันมาใช้เป็นคุกกี้ก็ได้นะคะคุกกี้ที่เราไม่ทานแล้วอะมาบดค่ะระหว่างนี้นะคะเราละลายเนยแล้วนะประมาณ80 กรัมเนยจืดเนยนะคะเนยจืด80 กรัมค่ะเอาไปละลายเสร็จแล้วใครจะใส่ถั่วบดลงไปด้วยก็ได้นะคะคือพวกอัลมอนด์พิสตาชิโอหรืออะไรพวกนี้ได้หมดรสชาติมันก็จะดูหรูหราขึ้นเสร็จแล้วเราจะใส่เนยละลายนะคะลงไป80 กรัมเนยจืดนะมินาใช้เนยจืดใครจะใช้เนยเค็มก็ได้เร็วนะจะบดอีกต่ออีกหน่อยก็ได้ไม่ว่ากันอ้าวแต่ว่ามีนาชอบให้รสชาติมันเป็นแบบว่ากรอบกรุบนิดนึงหลังจากนั้นนะคะมีนาจะใส่พิมพ์กลมจริงๆเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ16 เซนนะกำลังสวยแล้วแต่ค่ะว่าใครอยากจะได้แบบไหนว่าเราก็16 เซนซะหน่อยแล้วกันนะอ่ะ16 เซนแล้วค่ะเพราะว่ามันหดได้แล้วเราก็กดนะคะกดให้เขามีขอบจะต้องมีขอบนะตัวนี้มีนาอยากได้แบบมีขอบตัวช้อนเนี่ยนะคะช่วยทำให้เขามีขอบขึ้นมาแบบนี้เราจะทำขอบมันก็จะมีขอบขึ้นมาค่ะไม่ต้องปาดขอบให้เรียบนะอยากได้ขอบแบบฝรั่งเสร็จแล้วค่ะเราก็จะเอาตัวนี้ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนระหว่างที่เราทำตัวช็อกโกแลตนะคะเราจะใช้วิปปิ้งครีมนะคะ200 กรัมเดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟนะคะให้เขาร้อนพอเขาเริ่มเดือดแล้วนะคะเริ่มเดือดแล้วนะมีนายังตั้งไฟอยู่นะใส่ช็อกโกแลตลงไปค่ะมีนาใช้ช็อกโกแลตนม200 กรัมแล้วก็คนไปค่ะคนจนช็อกโกแลตละลายเท่านั้นเองคนช็อกโกแลตเป็นแบบนี้นะคะเราจะใส่ช็อกโกแลตไปถึง250 กรัมก็ได้แค่นี้เองเห็นไหมเขาจะเป็นเนื้อแบบนี้ใส่ไปเพิ่มดีกว่าใส่ไปเพิ่มถึง250 กรัมนะช็อกโกแลตอะรู้สึกว่าเขายังเหลวเกินค่ะคุณมีนาดูเนื้อเป็นหลักตลอดเวลาใช่ค่ะตัวนี้คือมันเหลวเกินสรุปใส่ช็อกโกแลตไป250 กรัมนะคะไม่ใช่200 กรัมนะ200 กรัมเหลวเกินนะคะหรือใครจะใช้เป็นพุดดิ้งก็ได้นะใส่เป็นพุดดิ้งอะทำพุดดิ้งอะเนื้อเขาจะข้นแบบนี้นะคะเห็นไหมคะเนี่ยเสร็จแล้วเราก็เอามาเทใส่ในตัวแครกเกอร์ของเราเลยค่ะเอาแค่ปริ่มพอประมาณนี้อย่าให้มันมีฟองอากาศไล่ฟองอากาศออกให้หมดแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะประมาณ 3-4 ชั่วโมงแหละให้ช็อกโกแลตเนี่ยเขาแข็งตัวแล้วเราก็กินได้เลยค่ะตัวนี้ไปค่ะแช่ตู้เย็นกันค่ะช่องธรรมดา
แช่ตู้เย็นออกมาแล้วนะคะ เราก็ใช้หลังมือเช็คดูก็ได้ว่าเขาแข็งหรือยังอันนี้ก็คือเขาก็แข็งได้ในระดับหนึ่งแล้วเนาะขอตัดอีกชิ้นนะคะ เพราะว่าชิ้นเมื่อกี้ลูกชายสอยไว้แล้วค่ะวิดีโอปิดนะเจ๊ช็อกโกแลตอร่อยมากค่ะรสแบบนุ่มละมุนแล้วทำง่ายสุดๆยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะอร่อยมากเดี๋ยวขอเก็บไปกินพรุ่งนี้สักชิ้นทานคู่กับน้ำชาตอนเช้าดูเอาเองละกันว่าอร่อยขนาดไหนน้องบอกขออีก1รสยุโรปอะเริญNormal sono. โอ้ชิเจ็ดซูซูมาอีเซียแต่ Ja, guarda. ย่าฮะ Bitti mi video? Bitti mi? ปิดตี